Yummy English รู้ศัพท์วลนิดเก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวันหัวข้อในวันนี้คือคำที่ใช้สระ ice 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 น้ำแข็ง the ice dice dice ลูกเต๋า l ice lice lice เหาไรหมัดหรือเห็บเราใช้คำว่า lice เรียกเหาที่มีหลายตัวแต่ถ้ามีเหาตัวเดียวเราเรียกว่า louse m ice mice mice แปลว่าหนูหลายตัวค่ะถ้าหนูหนึ่งตัวเราเรียกว่า a mouse n ice nice nice แปลว่าดีน่ารัก r ice rice rice ข้าว v ice vice vice รองผู้แทน pr ice price price ราคา sl ice slice slice แล่ตัดเป็นแผ่นบางๆ sp ice spice spice เครื่องเทศเครื่องปรุงรส tw ice twice twice สองครั้ง advice advice คำแนะนำ device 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 อุปกรณ์ entice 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 ล่อลวงล่อใจ splice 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 ต่อเข้าประกอบเข้าประกบเข้า thrice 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 3 ครั้งและนี่ก็คือตัวอย่างคำศัพท์ที่ใช้สระ ice ice ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ